ทึ่งเลยประโยชน์42ข้อของน้ำส้มสายชูแค่ขวดเดียวก็ทำอะไรได้ตั้งมากมายเรื่องราวดีๆ42อย่างของน้ำส้มสายชูแค่ขวดเดียวก็ทำอะไรได้ตั้งมากมายรู้แล้วอย่าเก็บไว้ต้องแชร์ต่อให้โลกรู้ 1. ยามไปเที่ยวทะเลเจอแมงกะพรุนไฟเข้าราดน้ำส้มตรงบริเวณที่ถูกแมงกะพรุนทันทีจะช่วยบรรเทาอาการปวดแสบปวดร้อนได้ทันใจ 2. ผิวที่เจอแดดจัดๆจนเป็นรอยเกรียมลูบด้วยน้ำส้มสายชูผิวที่ไหม้จะไม่พองให้ปวดแสบ 3. ใช้น้ำส้มสายชูดองเปรี้ยวผักต่างๆเช่นต้นหอมผักเสี้ยนกระเทียมขิงจะถนอมอาหาร 4. รองเท้าหนังรองเท้ายางหรือสารสังเคราะห์ใดๆก็ตามหากเปื้อนน้ำมันให้เช็ดด้วยน้ำส้มสายชูแล้วจะหมดรอย 5. กระจกบานเกล็ดสกปรกล้างด้วยน้ำส้มสายชูผสมน้ำสะอาดรับรองเงางามสะอาดใส 6. หม้ออลูมิเนียมเป็นคราบดำน้ำส้มสายชูละลายขี้เท่าใต้เตาถ่านขัดถูสะอาดเอี่ยม 7. ภาชนะทองแดงทองเหลืองขัดด้วยน้ำส้มผสมเกลือในอัตราส่วนเท่ากันใช้ผ้านุ่มจุ่มพอหมาดเช็ดถูจะแวววาวขึ้น 8. ของใช้พลาสติกตลอดจนภาชนะอื่นๆในครัวเปื้อนไขมันมากจนเป็นรอยดำให้แช่ในน้ำอุ่นผสมน้ำส้มสายชูรอยเปื้อนจะหายไปพร้อมกับกลิ่นอาหาร 9. ปัญหาของเตาอบถาดอบเครื่องครัวสแตนเลสและพื้นครัวเป็นคราบสกปรกล้างยากใช้น้ำส้มสายชูเช็ดถูคราบฝังแน่นกับเศษอาหารตามพื้นจะหลุดง่ายไม่เปลืองแรงขัด 10. เฟอร์นิเจอร์ฝาผนังบ้านด่างดำมีคราบนิ้วมือของสมาชิกตัวเล็กใช้ผ้านุ่มชุบน้ำส้มสายชูร้อนๆเช็ดปุ๊บหายปั๊บ 11. อ่างล้างมืออ่างอาบน้ำราวโครเมียมสกปรกเป็นสนิมน้ำส้มสายชูกับน้ำสบู่เช็ดถูทุกอย่างเงางามสะอาดตา 12. รอยเปื้อนเสื้อผ้าบริเวณรักแร้ที่เป็นคราบเหลืองใช้น้ำส้มสายชูทาตรงรอยเปื้อนให้ชุ่มหากได้แช่เสื้อผ้าในน้ำส้มสายชูสักครู่ก่อนซักตามปกติกลิ่นเปรี้ยวและเหม็นอับจากเหงื่อจะหายไปพร้อมรอยเปื้อน 13. กลิ่นอาหารกลิ่นผลไม้แรงๆอย่างทุเรียนที่ติดตามภาชนะพลาสติกนั้นให้เช็ดด้วยน้ำส้มสายชูตามด้วยน้ำสะอาดหลายๆครั้ง 14. ท่อระบายน้ำภายในอาคารบ้านเรือนที่มักสกปรกเร็วตามด้วยกลิ่นเหม็นรุนแรงรบกวนความสุขให้เทผงฟูลงท่อน้ำร่องไปก่อน1กำมือสักครู่ตามด้วยน้ำส้มสายชูอีก1ถ้วยทิ้งไว้สักพักลองเปิดน้ำระบายดูอีกที15เนื้อสัตว์ต่างๆโดยเฉพาะเนื้อวัวเนื้อควายถ้าแช่น้ำเกลือผสมน้ำส้มสายชูก่อนเก็บเข้าตู้เย็นกลิ่นคาวจะไม่ออกมารบกวนอาหารอื่นๆด้วย 16. ฝักบัวในห้องน้ำเกิดอุดตันใช้ไม่สะดวกน้ำที่ไหลกระปริดกระปรอยลองถอดชิ้นส่วนออกมาแช่น้ำส้มสายชูปัดเศษฝุ่นด้วยแปรงแทงตามรูด้วยเข็มหมุดล้างให้สะอาดประกอบเข้าที่เดิมคราวนี้ฝักบัวไหลฉลุยแน่นอน 17. ขวดแจกันคนโทที่ปากแคบคอดเล็กทำความสะอาดยากกรอกน้ำส้มสายชูผสมเปลือกไข่ทุกพอละเอียดแช่ไว้แล้วเขย่าเขย่าเศษคราบสกปรกจะหลุดโดยง่าย 18. หม้อละกาต้มน้ำชากาแฟทั้งหลายใช้ไปนานๆมักมีตะกรันหินปูนจับหนาใช้น้ำส้มสายชูผสมน้ำอย่างละถ้วยเทลงในภาชนะต้มให้เดือดแล้วทิ้งให้เย็นค้างๆไว้หนึ่งคืนตะกรันจะหลุดเป็นกระบี่ทีเดียว 19. สุภาพสตรีที่ต้องการม้วนผมเซตผมให้อยู่ตัวหรือหยิกทนนานโกรกผมด้วยน้ำส้มสายชูทิ้งไว้หนึ่งชั่วโมงเมื่อเสร็จและเซตตามปกติผมจะหยิกเป็นลอนสลวยทนนานสะใจหลายวัน 20. ไข่สดและใหม่มากเกินไป
เวลาทำไข่ต้มมักมีปัญหาปอกเปลือกยากไข่เป็นรอยครุขระไม่น่ารับประทานลองเติมน้ำส้มสายชูครึ่งช้อนชาลงในน้ำต้มไข่ไข่ขาวจะไม่ติดเปลือกปอกง่ายขึ้นกว่าเดิม21ต้มแปรงสีฟันขนแข็งๆในน้ำส้มสายชูขนจะนุ่มไม่ทิ่มเหงือกให้เจ็บปากอีก22ปัญหาหินปูนจับตามเครื่องซักผ้าเครื่องล้างชามแก้ด้วยน้ำส้มสายชู1ถ้วยเทใส่เครื่องพร้อมปิดฝาเปิดเครื่องให้ทำงานตามปกติจะเห็นเครื่องสะอาดทันตาหรือวิธีรักษาเครื่องซักผ้าให้ใช้น้ำอุ่นพอประมาณผสมน้ำส้มสายชูสักครึ่งลิตรใส่ลงไปในเครื่องซักผ้าเปิดสวิตช์ทำงานปกติน้ำส้มสายชูจะช่วยไล่คราบฝุ่นออกจากตัวเครื่องและป้องกันการอุดตันได้ด้วย23อยากรับประทานผัดไทยหอยทอดขนมจีนกับถั่วงอกอวบอ้วนขาวกรอบแล้วก็แช่ถั่วงอกลงในน้ำผสมน้ำส้มสายชูไว้สักครู่24ดอกกุหลาบช่อใหญ่อยากให้สดอยู่นานๆ น้ำส้มสายชู1ถ้วยน้ำตาลทราย5กรัมผสมน้ำสะอาด5ถ้วยให้ฉีดพ่นกุหลาบทั้งช่อ25แก้ปัญหาก้นหม้อหุงข้าวไฟฟ้าที่ใช้ไปนานๆเกิดคราบดำผสมคราบไคลน้ำข้าวจับหนาเตอะอย่าใช้ฝอยขัดหม้อขัดให้ใช้น้ำส้มสายชูครึ่งส่วนผสมน้ำหนึ่งส่วนเติมลงหม้อเสียบปลั๊กรอจนเดือดปุดๆจึงถอดปลั๊กเทน้ำทิ้งล้างด้วยฟองน้ำจะออกง่าย26หยดน้ำส้มสายชูลงบนแว่นตาเช็ดด้วยผ้านุ่มรอยขีดข่วนจะหายไปพร้อมคราบเหงื่อคลาย27เสื้อผ้าสีขาวสะอาดเมื่อใช้ไปนานๆมักกลายเป็นสีขาวขุ่นเพียงผสมน้ำส้มสายชูขณะซักจะทำให้ผ้าขาวสะอาดยิ่งขึ้น28ลองใช้น้ำส้มสายชูผสมน้ำสะอาดชำระล้างผมในน้ำครั้งสุดท้ายจะพบว่าช่วยล้างแชมพูได้สะอาดหมดจดเส้นผมเป็นเงางามมีน้ำหนักปราศจากรังแคด้วย29แก้ปัญหาสีน้ำแห้งแข็งใช้น้ำส้มสายชูผสมทิ้งเอาไว้สีน้ำที่แห้งแข็งก็จะอ่อนเหลวนำมาใช้ได้ใหม่อีกครั้ง30แก้ปัญหากระทะใหม่ที่มักประสบปัญหาทอดอาหารแล้วติดกระทะก่อนนำกระทะมาใช้ให้เทน้ำส้มสายชูผสมกับน้ำเท่าๆกันลงในกระทะและนำไปตั้งไฟรอจนเดือดแล้วเทน้ำส้มสายชูทิ้งใช้น้ำสะอาดล้างอีกทีจากนั้นก็ใช้งานตามปกติ31ย่างปลาไม่ให้ติดตะแกรงนำน้ำส้มสายชูมาทาให้ทั่วตะแกรงก่อนย่างปลาเวลาปลาสุกจะไม่ติดและทำความสะอาดตะแกรงง่าย32ขจัดคาวปลาหมึกใช้น้ำส้มสายชูแกว่งกับน้ำนำปลาหมึกมาแช่ไว้ 5-10 นาทีกลิ่นคาวปลาหมึกจะหมดไป33ก่อนจะลอกหนังปลาหมึกให้แช่ปลาหมึกในน้ำส้มสายชูสักครู่จะลอกหนังง่ายขึ้น34ป้องกันไม่ให้หัวปลีดำต้องแช่หัวปลีลงในน้ำส้มสายชูทิ้งไว้15นาทีแล้วล้างน้ำสะอาดอีกครั้ง35หุงข้าวสวยให้เป็นปุยใส่น้ำมะนาวหรือน้ำส้มสายชูลงในหม้อข้าวขณะหุงเมื่อข้าวสุกจะไม่เหนียวติดกัน36ทอดอาหารไม่ให้อมน้ำมันเติมน้ำส้มสายชูลงไปในน้ำมันเล็กน้อย37ขจัดรอยจีบกระโปรงใช้ฟองน้ำชุบน้ำส้มสายชูทาตรงรอยจีบให้ทั่วแล้วใช้ผ้าบางๆทาบรีดด้วยเตารีดอุ่นๆรอยจีบกระโปรงหรือรอยล้อตรงขากางเกงจะเรียบหายไปตามต้องการ38วิธีกำจัดมดในครัวใช้น้ำส้มสายชูเช็ดตรงทางเดินมดมดจะไม่เดินมาบริเวณที่เราเช็ดด้วยน้ำส้มสายชูไว้39ลวกลูกชิ้นปลาที่เก่าและเหม็นคาวให้อร่อยลูกชิ้นปลาที่แช่ตู้เย็นไว้นานๆแล้วมีกลิ่นเหม็นคาวให้ล้างด้วยน้ำผสมกับน้ำส้มสายชูจากนั้นจึงลวกลูกชิ้นแล้วค่อยนำไปประกอบอาหาร40
รอยเปื้อนกาวบนเสื้อผ้าใช้น้ำส้มสายชูเช็ดที่รอยเปื้อนนำมาแช่ในน้ำเย็นแล้วซักตามปกติ41ใช้น้ำส้มสายชูผสมต้นโทงเทงสดหรือผักคราดหัวแหวนสดๆคั้นเอาน้ำชุบสำลีอมไว้ข้างแก้มค่อยๆกลืนทีละนิดแก้ฝีในคอหรือต่อมทอนซิลอักเสบได้ชะงักนักแล42แช่ผักชีสักก้านในน้ำส้มสายชูดูว่าใบยังคงเขียวไม่เปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลเพื่อทดสอบว่าเป็นน้ำส้มสายชูแท้บางอย่างเคยทำแล้วใช้ได้จริงแต่มีอีกหลายข้อยังไม่เคยมีโอกาสลองแต่คาดว่าน่าจะทำได้จริงลองเอาไปทำดูนะไม่เสียหายอะไรแถมช่วยเราแก้ปัญหายากๆให้เป็นเรื่องง่ายๆไปเลยเชียวขอขอบคุณข้อมูลจากบอร์ดโพสต์จัง .com storeforyou.com อย่าลืมถ้าคุณชอบโปรดกดไลค์ถ้าคุณถูกใจโปรด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่ทีมงานเทพเฮลขอบคุณมากค่ะและขอให้คุณพระคุ้มครองทุกท่านให้ได้มีสุขภาพที่ดีทั่วหน้ากันทุกท่านตลอดไปเลยนะคะ